มาอยู่ที่2-3 ปีครับอันดับ3นี่โอ้โหนี่ออกสตาร์ทมาอย่างความเร็วสูงและเกาะกลุ่มอย่างสวยงามครับนี่สมเป็นเรือสปอร์ตจริงๆครับท่านผู้ชมอันดับที่1นี่เป็นของหมายเลข52สุภักดิ์เศรษฐราเลยครับอันดับที่2คือหมายเลข58นะครับนั่นคือบุญประดิษฐ์คงเมืองครับและเป็นของสาวรุ่งพิมพ์